สวัสดีครับผมชื่อเล็กมโนเดี๋ยวอยากให้ดูบรรยากาศของหลังร้านผมนะก็จะเป็นเรื่องของนาฬิกาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับก็วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาพูดถึงนาฬิกา2รุ่นจะมาลองแบบเอายี่ห้อ Rolex กับ Omega มาลองแบบชนกันดูนะครับเพิ่นว่าผมมีนาฬิกา Omega รุ่น C Master นะครับเป็นรุ่น300 เมตรกับ600 เมตรใช่ไหมก็จะเอามาชนกับ Submariner กับ Citadel อันนี้ผมคิดว่าน่าจะสนุกดีนะครับเดี๋ยวจะหยิบนาฬิกาสักเรือนหนึ่งก่อนนะครับก็จะเป็น Omega C Master แต่จะบอกว่ามันก็มีความพิเศษในตัวของมันเองนะครับแบบนี้ก็คือข้างหลังของมันเนี่ยมันเป็นม้าน้ำใหญ่ผมชอบเรือนนี้มากเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมอันนี้มันน่าจะเป็นตัวสุดท้ายละของการผลิตที่เป็นขอบฟิล์มและก็ยังเป็นจับเวลานะครับคนจะไปซื้อรุ่นนี้ก็จะซื้อเป็นรุ่นที่แบบเป็นขอบเซรามิกไปทั้งหมดแล้วส่วนการผลิตนาฬิกาเรือนนี้มันก็ข้ามยุคมาเรื่อยๆจะเห็นว่าหน้าปัดเรือนนี้มันก็จะมีเบ้ามีการพัฒนาการทำงานของเขามาประมาณหนึ่งเลยนะครับก็คิดว่าสวยดีดูเป็นข้อเดี๋ยวจะพาไปอีกตู้หนึ่งนะครับไปดูว่า Rolex Submariner มันจะเป็นแบบไหนชี้ให้ดูนี้ก่อน Rolex Submariner และ Rolex Citadel หยิบมันออกมาเลยอันนี้เป็น Rolex Submariner สีเขียวคำว่าสีเขียวคือขอบสีเขียวครบรอบ50 ปีนะเราจะเห็นว่าสเปคของเขาก็คือดำน้ำ300 เมตรนะครับเราดูตัวนี้ Rolex Citadel มันจะเขียนว่า 1,220 เมตรแต่ว่ามันจะหนากว่าอ้วนกว่าเพราะฉะนั้นเราก็จะเอาพวกนี้มาลองคุยกันดูว่ามันมีความแตกต่างอย่างไรได้บ้างนะครับทีนี้มันจะมีอันนึงที่คนชอบเอามาสลับสับกันนะครับอย่างเช่น Rolex Submariner Omega C Master อย่างเงี้ยฮะบางคนเรียก Rolex C Master คือมันคล้ายๆกันเพราะว่าคำว่า C กับ Sub เนี่ยมันคือดำน้ำเนอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราลองเอามาแบบกระทบกันนะครับมาเปรียบเทียบกันว่ามันจะเป็นอย่างไรได้บ้างสำหรับนาฬิกา2แบรนด์นี้นะฮะก็แสดงว่าวันนี้ผมจะพูดถึงนาฬิกาดำน้ำที่เป็นระดับโปรเฟชชั่นอลนั่นเองนะครับเดี๋ยวไปที่โต๊ะกันเพราะฉะนั้นผมจะเตรียมนาฬิกาไว้2 เรือนที่ผมได้มาแล้วนะครับหลังจากที่ผมเอานาฬิกามาวางไว้แบบเรียงแบบนี้เลยเนาะให้ดูว่านาฬิกาทั้งหมดเนี่ยฮะเป็นนาฬิกาตระกูลดำน้ำนะครับเราก็จะมาทำความเข้าใจว่าไม่ว่าจะเป็นโอเมก้าหรือ Rolex เนี่ยดำน้ำในระดับที่เขาเรียกว่าโปรเฟชชั่นอลเนี่ยก็คือ300 เมตรขึ้นไปเนาะนาฬิกาในโลกเนี่ยก็เป็นนาฬิกาที่กันน้ำได้นะถ้ามันมีความเป็นมาตรฐานแบบมากๆเลยเนี่ยมันก็จะมีการกันน้ำแบบระดับ50 เมตรจนถึงแบบหลายๆเมตรใช่ไหมฮะแต่ว่า50 เมตร100 เมตรเนี่ยโดยมากจะเป็นนาฬิกาโดยทั่วไปนะครับนาฬิกาที่มีความพิเศษในระดับที่มาตรฐานประมาณนึงแล้วเนี่ยก็จะประมาณสัก200 เมตรนะฮะแต่ว่าถ้า300 เมตรเมื่อไหร่นะครับมันหมายความว่าเป็นนาฬิกาที่ถูกผลิตมาให้เป็นระดับมืออาชีพก็คือเป็นโปรเฟชชั่นอลมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นในนาฬิกาที่เป็นระดับ300 เมตรเมื่อไหร่นะครับวิธีการผลิตการใช้วัสดุการคิดเนี่ยมันจะแตกต่างกับนาฬิกาโดยปกตินะครับแสดงว่านาฬิกาเรือนนี้พิเศษนะไม่ธรรมดานะครับเราจะกำลังใช้ของที่มันไม่ธรรมดาอยู่นะครับเดี๋ยวจะลองแบบหยิบนาฬิกาให้ดูว่าในนาฬิกาที่มันแบบคลาสสิกก็คือนาฬิการุ่นนี้นะ Omega C Master Professional หรือเขาเรียกกันว่าแบบนาฬิกาเจมส์บอนด์อะไรเงี้ยฮะก็ถูกใส่เพียร์ส บรอสแนนใช่ไหมก็เป็นพรีเซนเตอร์ในตอนที่เขาเป็นเจมส์บอนด์ใช่ไหมแล้วเขาก็แบบใส่ Omega C Master รุ่นนี้แหละนาฬิการุ่นนี้ฮะปัจจุบันยังผลิตอยู่เลยนะครับแต่มันจะถูกปรับเปลี่ยนด้วยวัสดุต่างๆเนี่ยไปแบบมากมายนะครับอย่างเช่นเปลี่ยนสีของหน้าปัดนะฮะเปลี่ยนลูกเล่นตรงภายน้ำก็อาจจะมีถ้วยขึ้นมาเพื่อใส่แบบภายน้ำให้มันมีความสว่างด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆ
มากขึ้นเปลี่ยนขอบจากเดิมมันเนี่ยฮะมันเป็นอลูมิเนียมเนอะแล้วก็ทำเป็นสีน้ำเงินไว้นะครับปัจจุบันก็จะกลายเป็นเซรามิกอย่างเงี้ยเป็นต้นแต่จุดหนึ่งที่จะไม่ถูกเปลี่ยนนะครับไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาโอเมก้าหรือโรเล็กซ์ที่ผมโชว์ไว้เนี่ยก็คือระบบการล็อกนะครับการล็อกขันสกรูล็อกนะฮะมันจะไม่ได้เป็นการกดงับแล้วล็อกเข้าไปนะแต่มันจะเป็นการขันล็อกเกลียวเหมือนกันน้ำเหมือนวาล์วน้ำอย่างนี้ฮะแล้วก็ขอบอันเนี้ยก็ด้วยเช่นกันนะครับอยากจะให้ท่านผู้ชมลองจับสังเกตนะครับนาฬิกาที่เป็นนาฬิกาดำน้ำนะมันจะมีขอบปรับหมุนได้โดยการหมุนทวนเข็มนาฬิกาเสมอนะครับถ้าจะทุกเรือเลยก็จะเป็นแบบนั้นนะครับก็จะหมุนรัวๆให้ดูเดือนนี้เป็นนาฬิกาดำน้ำ600 เมตรใช่ไหมฮะก็จะหมุนทวนเข็มนะครับหมุนตามเข็มไม่ได้เพราะฉะนั้นการดีไซน์ของเขาเนี่ยพวกนี้มันจะยังคงอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบการล็อกการหมุนขอบนะครับเรามาลองดูตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ล้อมากับตัวออโต้เดทนะฮะก็คือหมายถึงว่าออโตเมติกแล้วก็มีวันที่ส่วนตัวนี้มีเหมือนกันเลยแต่จะมีฟังก์ชันการจับเวลาก็คือมีปุ่มข้างๆเนี่ยเพื่อจับเวลาเข้ามามีฟังก์ชันที่มากขึ้นนั่นเองแต่เขาก็จะต้องดีไซน์เกลียวล็อกที่เม็ดมะยมเห็นไหมแล้วก็มีการปรับหมุนขอบเนี่ยด้วยเช่นกันใช่ไหมฮะจะสังเกตว่าโอเมก้านะครับเดี๋ยวผมจะลองดูว่านาฬิกาโอเมก้ากับโรเล็กดำน้ำเนี่ยมันแตกต่างกันตรงจุดไหนบ้างนะครับนาฬิกาโอเมก้านะครับขอบเนี่ยจะบอกเป็นหลักนาทีอยู่แล้วที่เมื่อกี้ผมบอกว่ามันใช้ในการจับเวลาใช่ไหมฮะแต่เขาจะไม่มีเลข10นะฮะให้สังเกตดูแล้วก็เป็น20 30 40 50และ60เห็นไหมฮะแต่ถ้าเป็นโรเล็กซ์ใช่ไหมฮะเขาก็จะเป็นเลข10เลย20 30 40 50 60แบบเนี้ยลองดูนะครับนาฬิกาดำน้ำเนี่ยให้ความสำคัญกับ15 นาทีแรกเห็นไหมฮะเขาจะซอยละเอียดเลยแสดงว่ามันมีระดับการใช้งานเป็นฟังก์ชันของการดำน้ำแบบเป็นโปรเฟชชั่นอลจริงๆนะครับอันนี้สำหรับ Rolex ใช่ไหมฮะก็จะมีเลข10ที่เมื่อกี้ผมบอกนะแต่ว่ามันจะซอยหลักนาทีเข้ามานะครับส่วนเราลองดูโอเมก้าสิโอเมก้าก็จะซอยหลักนาทีของ15 นาทีแรกเข้ามาด้วยเช่นกันเห็นไหมฮะมีบางอย่างที่เหมือนกันเนอะแต่ว่าโอเมก้าไม่มีเลข10ใช่ไหมครับรวมถึงรุ่นนี้ด้วยที่เป็นรุ่น Ocean Planet เนี่ยก็จะไม่มีเลข10นะครับอันนี้คือสิ่งที่แตกต่างแล้วเรามาดูความหนานะครับของรุ่น Professional 300 เมตรกับ C-Max กับ Submariner 300 เมตรผมจะลองให้โค้ชทราบดูเนาะมีความหนาที่ใกล้เคียงกันมากเลยผมจะยังไม่ต้องวัดเนาะแต่ว่าจากฟีลลิ่งเนี่ยที่ผมได้จับเนี่ยก็จะมีความหนาใกล้เคียงกันแต่โอเมก้านะฮะจะให้มิติของกระจกที่โค้งในหน้าปัดด้านบนมากกว่าส่วนดีไซน์ของ Rolex เนี่ยก็จะแบนเลยแบนในเรื่องของกระจกนะก็จะมีเสน่ห์คนละแบบเพราะฉะนั้นเนี่ยในนาฬิกาของ2แบรนด์เนี่ยผมก็จะเทียบจากสิ่งที่คนรู้จักกันโดยมากนะครับเป็นนาฬิกาที่ให้คุณประโยชน์เนี่ยเท่ากันก็คือดำน้ำ300 เมตรแต่ราคาเนี่ยมันแตกต่างกันแบบโอ้โหหลายเท่าตัวมากเลยนะครับสำหรับนาฬิการุ่น C-Master เนี่ยในอดีตเนี่ยราคาของมันเนี่ย50,000 กว่าบาทในจุดเริ่มต้นเนะปัจจุบันเนี่ยก็คือคูณ3ประมาณแสนกลางๆนะเราซื้อขายกันมือ2เนี่ยมันประมาณสักครึ่งหนึ่งอะไรประมาณนี้ฮะโดยหลักของมันนาฬิกา second hand จะตีประมาณสักครึ่งหนึ่งแต่เวลาเราพูดถึงนาฬิกา Rolex นะครับมันครึ่งหนึ่งไม่ได้ไงตัวนี้สมัยก่อนมัน 200,000 กว่าตอนออกตอนนี้มันแบบ 400,000 กว่ามันกลายเป็นเพิ่มไปเท่าตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นไม่ได้หมายความว่า Rolex มันจะดีกว่าโอเมก้านะแต่หมายความว่า Rolex เนี่ยมันผูกเขาเรียกว่ามันมีการให้ค่าของแบรนด์เหมือนเปรียบเสมือนคือใครใส่ Rolex เนี่ยเหมือนแบบใส่ความมั่งคั่งเข้ามาอยู่ในตัวแต่โอเมก้าเนี่ยมันเป็นระดับของมืออาชีพที่ใช้ซื้อนาฬิกาเพื่อใช้จริงๆใช้มันโดยระดับแบบเหมือนใช้จริงๆเพราะฉะนั้นนาฬิกา C-Master รุ่นนี้ฮะก็จะเห็นว่าแบบมันไม่ได้ถูกเปลี่ยนแบบ
โรเล็กเหมือนกันก็ไม่ถูกเป็นแบบ แต่มันจะถูกใช้แบบอย่างเต็มที่ใครที่ใช้ Omega C Master ผมจะเห็นว่าเขาใช้อย่างแบบเหมือนลุยมีความมั่นใจมากๆเลยแต่ Rolex เนี่ยบางทีผมเห็นคนที่ใช้บางทีก็แบบประคับคองเหมือนกันนะบุคลิกการใช้งานก็จะไม่เหมือนกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามสุดแล้วแต่อยู่ที่เงินในกระเป๋าของเรานะครับว่าเราจะพร้อมที่จะเลือกซื้อ C Master 300 เมตรหรือ Submariner 300 เมตรนะครับหรือเล่นระดับที่โปรเฟชชั่นอลมากกว่านั้นก็คือ Ocean Planet คือ 600 เมตรอย่างนี้เป็นต้นนะครับสำหรับตัวนี้ c e d a w i l e r 1,220 เมตรมันมีระดับการใช้งานที่แบบเหนือขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะจนถึงแบบประมาณถึง 10,000 เมตรอย่างเงี้ยนาฬิกาที่ดำน้ำได้ 10,000 เมตรก็มีผลิตนะครับแต่มันจะไม่ได้มาอยู่ในมือของเราคนธรรมดาหรอกเพราะมันเกินโอเวอร์ไปมากๆเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามาทำความรู้จักกับนาฬิกา C Master เป็นนาฬิกาเกี่ยวกับทางน้ำ Submariner ที่ผมได้พูดไปในหลายตอนแล้ว เรามาลองแบบคอมเพลกันดูซิว่ามันมีความสวยงามแบบไหนมันให้คุณค่าในแบบที่เหมือนกันหรือเปล่าอย่างนี้ฮะเป็นต้นนะครับแล้วพบกันนะครับสำหรับในครั้งหน้าผมอาจจะมาพูดถึงการนำนาฬิกาในประเภทเดียวกันมาเปรียบเทียบกันก็ได้ว่าแบบรุ่นไหนยี่ห้อไหนน่าสนใจคล้ายๆกันและให้ราคาที่แบบแตกต่างกันมากแค่ไหนครับแล้วพบกันในตอนหน้าสวัสดีครับ